มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่ร่วมกันมาตั้งแต่โบราณกาลและต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมาโดยมีกลไกของธรรมชาติคอยควบคุมให้จำนวนของสิ่งมีชีวิตทั้งหลายมีจำนวนที่เหมาะสมแต่เมื่อกลไกนั้นเปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าจะเกิดจากการกระทำของมนุษย์หรือเป็นไปโดยธรรมชาติก็ตามจำนวนของสัตว์บางชนิดที่เพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วก็ทำให้พวกมันต้องมาหาอาหารหรือใช้ชีวิตอยู่ในถิ่นฐานของมนุษย์จนกระทั่งเกิดความขัดแย้งกันขึ้นและมนุษย์ก็เป็นฝ่ายที่ทำลายล้างสัตว์นั้นๆเนื่องจากทะนงตนว่ามีสติปัญญาและอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพมากกว่าซึ่งเหตุการณ์ที่สัตว์ล้นเมืองจนเกิดปัญหาขึ้นจะมีที่ไหนบ้างติดตามกันได้ในวิกฤตสัตว์ล้นเมืองกันครับ 1. กองทัพหมูป่าที่แคนาดาเมื่อเจ้าของฟาร์มหมูที่ประเทศแคนาดาต้องการหมูที่ตัวใหญ่ขึ้นและสามารถอดทนต่อสภาพอากาศอันหนาวเหน็บได้จึงมีการผสมพันธุ์หมูบ้านกับหมูป่าเพื่อให้ได้หมูสายพันธุ์ผสมตามที่ต้องการแต่เมื่อ2 ทศวรรษก่อนที่ราคาเนื้อหมูตกต่ำลงอย่างมากบรรดาเจ้าของฟาร์มที่แคนาดาจึงได้ปล่อยให้หมูพันธุ์ผสมเหล่านี้ออกไปหากินอย่างอิสระพวกหมูจึงออกลูกออกหลานเพิ่มจำนวนมากขึ้นอย่างรวดเร็วและกลายเป็นสัตว์ที่คุกคามสัตว์อื่นๆเนื่องจากหมูป่าพันธุ์ผสมเหล่านี้สามารถกินได้เกือบทุกอย่างเช่นเป็ดป่าห่านป่าหรือแม้กระทั่งสามารถจัดการกับกวางตัวเต็มวัยได้อย่างง่ายดายนอกจากนั้นพวกมันก็ยังทำลายพืชผลที่เกษตรกรปลูกเอาไว้อีกด้วยส่วนวิธีจัดการกับพวกหมูเหล่านี้ก็คือการใช้ปืนยิงเนื่องจากไม่มีกฎหมายห้ามล่าหมูป่าแต่พวกมันก็ฉลาดพอที่จะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของพวกมันเพื่ออยู่รอดโดยพวกมันจะเปลี่ยนเวลาออกหากินจากเวลากลางวันไปเป็นกลางคืนเพื่อหลบเลี่ยงการล่าจากมนุษย์นอกจากนั้นก็ยังหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าลึกหรือป่าพรุเพื่อให้ยากต่อการติดตามอีกด้วยดังนั้นวิธีเดียวที่จะติดตามพวกมันได้ก็คือการสวมปลอกคอที่มีเครื่องส่งสัญญาณ GPS แล้วปล่อยให้มันกลับไปที่ฝูงเพื่อที่ผู้ล่าจะได้ติดตามสัญญาณนั้นไปถึงรังของพวกมันแม้จะพยายามกำจัดหมูป่าเหล่านี้เพียงใดก็ตามแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จจนกระทั่งในตอนนี้ฝูงหมูป่าพันธุ์ผสมก็กำลังแพร่กระจายผ่านชายแดนของประเทศแคนาดาเข้าไปในประเทศสหรัฐอเมริกาแล้ว 2. หนูบุกกรุงปารีสเมืองหลวงของประเทศฝรั่งเศสดินแดนที่ผู้คนใฝ่ฝันถึงและปรารถนาจะไปเยี่ยมเยือนสักครั้งหนึ่งในชีวิตเพื่อสัมผัสกับความหรูหราและโรแมนติกแต่ในท่อระบายน้ำหรือในที่เร้นลับทั้งหลายริมถนนที่สายตาคนทั่วไปมองข้ามหนูผู้ที่คนรังเกียจก็กำลังซ่อนตัวอยู่ในนั้นมีการคาดการณ์ว่ามีหนูอยู่ในกรุงปารีสประมาณ6 ล้านตัวโดยที่พวกมันเป็นพาหะของโรคภัยทั้งหลายโดยเฉพาะการโรคที่ครั้งหนึ่งในช่วงกลางทศวรรษที่ 1300 เคยเป็นโรคที่ฆ่าชีวิตชาวยุโรปไปมากถึง 60% เลยทีเดียวดังนั้นจึงมีการพยายามกำจัดหนูที่มีจำนวนล้นกรุงปารีสแม้ว่าหนูในกรุงปารีสจะก่อความรำคาญให้กับชาวเมืองก็ตามแต่จากการสำรวจของสถาบันสำรวจความคิดเห็นแห่งฝรั่งเศสก็พบว่าชาวปารีสจำนวน 61%ต้องการให้ควบคุมประชากรของหนูด้วยการคุมกำเนิดเพื่อที่จะไม่ต้องฆ่าพวกมันแต่ว่าวิธีนี้ก็ไม่สามารถควบคุมจำนวนของหนูได้ท่านนายกเทศมนตรีของกรุงปารีสจึงได้เสนอแนวคิดขึ้นมาใหม่ว่าเมื่อไม่สามารถควบคุมจำนวนหนูได้แล้วก็คงต้องอยู่ร่วมกับหนูให้ได้ซึ่งในตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการศึกษาแผนนี้ครับว่าจะสามารถดำเนินการได้ด้วยวิธีใดนอกจากที่กรุงปารีสแล้วเมืองอื่นๆในประเทศฝรั่งเศสก็กำลังประสบปัญหากับหนูล้นเมืองเช่นกันดังเช่นที่เมืองตูลูสซึ่งทางเทศบาลของเมืองก็ได้นำกรงดักไปวางไว้ที่ทางเข้ารูหนูและส่วนอีกวิธีก็คือการใช้ตัวเฟอร์เรตที่เป็นสัตว์คล้ายพังพรเพื่อกำจัดหนูในพื้นที่สาธารณะแต่ในท้ายที่สุดแล้วหนูก็ยังคงเอาชนะวิธีการทั้งหลายนี้ได้อยู่เช่นเดิม 3. ดงงูในอินเดียเมื่อกล่าวถึงงูแล้วมนุษย์ย่อมกลัวมันเป็นอย่างมากเนื่องจากเป็นสัญชาตญาณที่ฝังอยู่ในสายเลือดของเราและส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นและมันคงเพิ่มความน่าหวาดกลัวขึ้นไปอีกถ้างูมารวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ดังเช่นที่เกิดขึ้นที่ประเทศอินเดียเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม ปี 2018 เหตุการณ์ในวันนั้นเริ่มต้นขึ้นเมื่อแม่ครัวของโรงเรียนศิลาปาริชาติที่ตั้งอยู่ในเขตฮินโกลีรัฐมหาราตระประเทศอินเดียได้พบกับงูแมวเสา2 ตัวขดอยู่ในที่เก็บถ่านสำหรับการประกอบอาหารให้กับนักเรียนเธอจึงพยายามหยิบถ่านเหล่านั้นออกเพื่อที่จะจับงู2 ตัวนั้นแต่ยิ่งเธอหยิบถ่านออกมาเพียงใดก็ยิ่งพบกับงูแมวเสามากขึ้นเท่านั้น
จนกระทั่งเธอไม่สามารถจับงูทั้งหมดได้ด้วยตนเองเธอจึงแจ้งไปยังคนจับงูที่ชื่อว่านายวิกกี้ดาลัสซึ่งในท้ายที่สุดแล้วนายวิกกี้ก็สามารถจับงูแมวเซาได้ทั้งหมดถึง60ตัวโดยใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ2ชั่วโมงซึ่งก็โชคดีที่ไม่มีบุคคลใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเพราะถูกงูกัดพิษของงูแมวเซานั้นส่งผลต่อระบบโลหิตพบชุกชุมในฤดูฝนของประเทศอินเดียและในแต่ละปีก็มีชาวอินเดียถูกงูแมวเซากัดจนเสียชีวิตนับพันรายซึ่งในประเทศไทยของเราก็พบงูชนิดนี้ชุกชุมเช่นกัน 4. ฝูงหมีขาวโจมตีหมู่บ้านในรัสเซียภาพของหมีขาวที่ปรากฏอยู่ในภาพยนตร์เรื่องต่างๆอาจจะดูน่ารักแต่ในความเป็นจริงแล้วเมื่อหมีขาวรวมตัวกันเป็นจำนวนมากและพร้อมใจกันเข้ามาหากินในบริเวณที่พักอาศัยของมนุษย์ก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีนักในเดือนธันวาคมปี 2019 ฝูงหมีขาวหลายสิบตัวที่มีทั้งตัวเต็มวัยหมีวัยรุ่นและหมีวัยเด็กที่ยังคงอยู่ในความดูแลของหมีตัวเมียได้บุกเข้าไปในหมู่บ้านริเคียปีที่อยู่ทางตอนเหนือด้านตะวันออกของประเทศรัสเซียใกล้กับชายหาดทะเลชุกชีโดยพวกมันมีจำนวนประมาณ60ตัวเพื่อมาหาอาหารในถังขยะข้างถนนหรือตามบ้านเรือนต่างๆโดยสาเหตุที่พวกหมีขาวต้องมาหากินในเขตอยู่อาศัยของมนุษย์ก็เพราะว่าโลกนั้นมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นทำให้น้ำทะเลจับตัวเป็นน้ำแข็งช้ากว่าปกติถึง2สัปดาห์พวกหมีขาวจึงไม่สามารถเดินลึกเข้าไปในทะเลเพื่อล่าแมวน้ำได้เมื่อพวกหมีขาวเข้ามาในหมู่บ้านเช่นนี้ชาวหมู่บ้านริเคียปีก็จึงต้องยุติกิจกรรมต่างๆที่ทำนอกบ้านและเจ้าหน้าที่รวมถึงอาสาสมัครทั้งหลายก็ต้องกระจายกำลังกันไปคอยไล่ต้อนพวกหมีขาวให้ออกไปจากหมู่บ้านเนื่องจากในปี 2011 เคยมีผู้เสียชีวิตจากการถูกหมีขาวทำร้ายมาแล้ว 5. ปัญหาแรคคูนในโตเกียวแรคคูนเป็นสัตว์ที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ดีนอกจากนั้นก็สามารถขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนได้อย่างรวดเร็วอีกด้วยดังที่ปรากฏว่าฝูงแรคคูนที่อาศัยอยู่ตามเนินเขาทางด้านตะวันตกของกรุงโตเกียวได้บุกรุกเข้าทำลายพืชพันธุ์ต่างๆที่เกษตรกรได้เพาะปลูกเอาไว้สร้างความเสียหายเป็นจำนวนเงินถึง450ล้านเยนหรือประมาณ106ล้านบาทนอกจากนั้นพวกมันก็ยังชอบกินซาลาแมนเดอร์โตเกียวที่ใกล้จะสูญพันธุ์อีกด้วยสื่อท้องถิ่นในกรุงโตเกียวได้ประกาศว่าเมื่อปี 2012 นั้นทางการสามารถจับแรคคูนในกรุงโตเกียวได้259ตัวแต่ต่อมาในปี 2022 ก็สามารถจับได้มากถึง 1,282 ตัวซึ่งเท่ากับว่าในระยะเวลา 10 ปีตั้งแต่ปี 2012 ถึง 2022 แรคคูนในกรุงโตเกียวนั้นมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นประมาณ 5 เท่าซึ่งรัฐบาลท้องถิ่นก็พยายามที่จะกำจัดแรคคูนด้วยกับดักแต่เมื่อพวกมันติดกับดักแล้วแรคคูนที่มีสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดสูงก็จะพยายามดิ้นรนจนกระทั่งหลุดออกไปจากกับดักได้ซึ่งแรคคูนที่จับได้นั้นก็เป็นจำนวนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น 6. ภัยจากกองทัพตั๊กแตนทะเลทรายลืมภาพของตั๊กแตนตัวเล็กๆน่ารักที่กระโดดดึงดังอยู่ในสนามหญ้าหลังบ้านไปได้เลยครับเมื่อตั๊กแตนทะเลทรายนับล้านตัวอพยพย้ายถิ่นหากินโดยเฉพาะในแอฟริกาตะวันออกกลางและเอเชียใต้ซึ่งการอพยพครั้งใหญ่นี้เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศดังเช่นที่พื้นที่ในเขตทะเลทรายที่แห้งแล้งแต่กลับมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องทำให้หญ้าและพืชพันธุ์ทั้งหลายอันเป็นอาหารของตั๊กแตนทะเลทรายงอกงามพวกมันจึงได้อพยพย้ายถิ่นฐานผ่านประเทศต่างๆมาหาอาหารในบริเวณแห่งนี้การบุกรุกของตั๊กแตนทะเลทรายที่เมืองกูรุกรัมกรุงนิวเดลีประเทศอินเดียทำให้ทางการต้องประกาศให้ประชาชนหลบอยู่แต่ในที่พักอาศัยและปิดประตูหน้าต่างให้หมดเพื่อป้องกันไม่ให้ตั๊กแตนเข้าไปก่อความรำคาญในที่พักอาศัยส่วนที่สนามบินนานาชาติเดลีที่อยู่ติดกับเมืองกูรุกรัมนั้นการบินขึ้นและร่อนลงจอดของเครื่องบินก็เป็นไปอย่างยากลำบากการโจมตีของตั๊กแตนทะเลทรายที่อินเดียในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นครั้งที่รุนแรงมากที่สุดในรอบ10 ปีจนทางการต้องระดมเจ้าหน้าที่ทั้งหมดและอาสาสมัครจำนวนมากเพื่อทำการฉีดพ่นยาฆ่าแมลงในพื้นที่7รัฐที่อยู่ทางตอนเหนือกลางและตะวันตกของประเทศสถานการณ์จึงสงบลงแต่ก็ทิ้งความเสียหายทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคมไว้เป็นจำนวนมหาศาล 7. กองทัพลิงยึดเมืองลิงน้อยที่มีสติปัญญาสูงใกล้เคียงกับมนุษย์อาจจะเป็นสัตว์ที่น่ารักและแสนรู้แต่ถ้ามันเพิ่มจำนวนมากขึ้นจนกระทั่งสามารถยึดครองเมืองและก่ออันตรายให้กับผู้คนในสังคมได้แล้วลิงน้อยที่เคยน่ารักก็อาจจะกลายเป็นภัยอันร้ายแรงได้เช่นกัน
ดังที่เกิดขึ้นที่จังหวัดลพบุรีประเทศไทยจังหวัดลพบุรีเป็นจังหวัดเก่าแก่มากจังหวัดหนึ่งของไทยในสมัยก่อนมีชื่อว่าละโวและเป็นแหล่งชุมชนมามากกว่า 2,000 ปีแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์และมีลิงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากแต่ต่อมาเมื่อสังคมของมนุษย์ขยายอาณาเขตออกไปพื้นที่อยู่อาศัยของลิงก็ถูกรุกรานตามไปด้วยฝูงลิงจึงต้องอาศัยรวมอยู่ในพื้นที่ของมนุษย์โดยกินของไหว้ที่มนุษย์นำไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลพระการเป็นอาหารนอกจากนั้นบางคนก็ยังนำอาหารมาให้ลิงด้วยเนื่องจากมีความเชื่อว่าบรรดาลิงเหล่านี้เป็นสิทธิ์ของเจ้าพ่อที่ศาลในปัจจุบันนี้เมื่อลิงพระปราง3ยอดมีจำนวนมากเกินกว่าที่ทางหน่วยงานของรัฐจะจัดการได้จึงเกิดปัญหาการกระทบกระทั่งกันระหว่างลิงกับผู้คนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้เช่นปัญหาที่ลิงไปขโมยของกินจากร้านค้าหรือแม้กระทั่งจากมือของผู้ที่กำลังเดินถนนอยู่หรือทำลายทรัพย์สินต่างๆซึ่งปัญหานี้ก็เป็นปัญหาที่สำคัญและละเอียดอ่อนอย่างยิ่งในการจัดการสัตว์และมนุษย์อยู่ร่วมกันบนโลกใบนี้มานานบางชนิดก็สามารถอยู่ร่วมกับเราได้อย่างปกติสุขแต่บางชนิดก็กลับมีปัญหาระหว่างกันเนื่องจากจำนวนของสัตว์เหล่านั้นที่เพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วแต่การแก้ปัญหานี้โดยการจับหรือฆ่าก็อาจจะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุซึ่งไม่ใช่วิธีการที่ยั่งยืนและมีประสิทธิภาพอย่างแท้จริงแต่หากพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วบางทีปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ก็อาจจะมีต้นเหตุมาจากมนุษย์ผู้ที่คิดว่าตนเองเป็นสัตว์ประเสริฐก็เป็นได้ครับ